อ่ะมาอยู่กับทีมงานเสียเต้เช่นเคยนะครับอ๋อไปคลิปมาเนี่ยเจอช็อตเลยก็สวัสดีครับอยู่กับช่องระดัมซิงนินเดือนะครับพามาชมงานเหมางานของเสียเต้นะครับดินข้างล่างนี่หนืดๆเลยนะครับรถไม่แรงไปไม่ได้ขุด2 คันนะครับอันนั้นก็จะเป็น SK045 อันนี้ก็ SK140LC นะครับเมื่อกี้ก็เขาพักเที่ยงกันครับแล้วก็เพิ่งเริ่มขุดกันต่อเด็กก็มาดูคันนี้ครับเมการถพี่เบนซ์เสียเบนซ์ตัวนี้เสียวแหนมหักอยู่นะครับมาดูเมกาคันนี้ครับใส่เต็มจัดหนักเสร็จพร้อมกันเลยขุดเร็วพอๆกันเลยนะครับช่างหวียงเนี่ยตัวนี้เสียวแหนมหักนะถ้ามาเร็วๆนิดหนึ่ง
นี่ก็เซเต้บอกว่าเริ่มมาประมาณ3 วันแล้วนะครับตอนแรกเป็นงานเที่ยวนะครับใส่อีกอันนี้เสียงโบหรือเสียงน้องวีดตัวแรงครับมาแล้วคันนี้นี่อย่างลั่นเลยปิดท้ายกับพี่โน่ครับใส่แบบพูน
ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ